好，我是文，我是 Bam，关注 Spotlight 聚光，用艺术光，教练本圈这才ส่วนตัวบุญตั้งแต่ได้แดงเนาะจะเห็นว่าวินทีมความสัมพันธ์วินทีมมันจะแบบก้าวกระโดดจะไม่ค่อยลงลึกในพวกแบ็คกราวด์ตัวละครของวินทีมสักเท่าไหร่จะไม่รู้ว่าแบบพี่น้องเป็นยังไงมีปมอะไรหรือเปล่าที่มาของตัวละครมันน้อยมากใช่พอมาในเชือกป่านเนี่ยเขาเล่าเรื่องวินทีมเป็นหลักเนาะเราก็ต้องศึกษาพวกแบ็คกราวด์ตัวละครมากขึ้นที่มาตัวละครแบบว่าเขาเคยเจออะไรมาก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงมันจะแตกต่างจากได้แดงเยอะมากครับใช่ครับเพราะว่าเรื่องราวในเชือกป่านมันจะเป็นเรื่องราวที่ไล่เรียงต่อกันแล้วมันจะทำให้เราเห็นเหตุผลการกระทำของตัวละครครับผมใช่ฮะของได้แดงเหรอได้แดงคือต้องบอกก่อนตอนนั้นเราเล่นไปด้วยความที่แบบเราไม่รู้อะไรเราเล่นจากข้างนอกเข้ามาข้างในใช่แบบเอาไซด์มาอินไซด์ไม่ได้มาจากความรู้สึกตัวละครจริงๆคือเราเล่นไปตามบทอย่างเดียวเลยไม่ได้รู้สึกว่าอะไรเลยดังนั้นเพราะแบบด้วยความที่หลายๆอย่างมันก้าวกระโดดเนาะแบบวินทีมจะก้าวกระโดดแบบเดี๋ยวมาโผล่นู่นโผล่นี่แล้วเราไม่ได้รู้เบื้องหลังเบื้องลึกตัวละครว่ามันต้องเป็นยังไงไงแต่พอมาในเชือกป่านเนี้ยเราเริ่มเอาตรงนั้นมาเขาเรียกว่าอะไรอะเก็บตรงนั้นอะมาเรียนรู้เพิ่มเติมในเชือกป่านเช่นแบบเก็บนิสัยตัวละครตรงนั้นที่แบบเป็นส่วนดีนะก็เก็บมาใช้ในเชือกป่านใช่พอเรารู้แบ็คกราวด์ตัวละครมากขึ้นก็ตรงนั้นมาเสริมว่าแบบเล่นยังไงให้มันออกมาเป็นวินดีวะใช่เพราะอย่างในได้แดงเนี่ยจะหลุดความเป็นบุญเข้าไปเยอะแต่พอในเชือกป่านเราก็แทบจะไม่มีเลยมั้งที่หลุดไปอาจจะมีแบบบางซีนนิดนึง เส้นแบบซีนที่ดูหนังอะไรนะใช่ครับผมของผมก็น่าเอาของพี่บุญเรื่องเกี่ยวกับนิสัยไปแล้วของผมเป็นเรื่องเหตุการณ์แล้วกันเหตุการณ์ที่ตัวละครเจออย่างเช่นตัวละครทีมของผมเจอเรื่องเกี่ยวกับพี่น้องเนี่ยแล้วเราก็มารีเลทกับชีวิตว่าการที่เรามีพี่น้องเราแบบว่าตัวละครทีมไม่เดี๋ยวสปอยเยอะตัวละครทีมมันเคยผิดพลาดมาในเรื่องของพี่น้องทำให้เรารู้ว่าเวลาที่คนเราผิดพลาดหรือทำอะไรหายไปสักอย่างหนึ่งมันส่งผลต่อเรายังไงเราก็จะพยายามดูแลรักษาความสัมพันธ์นี้ให้ดีที่สุดครับผมโอ้ยมีความหมายมากบอกเลยมีความหมายมากเพราะอยากต้องบอกก่อนตัวละครวินทีมมันทำให้คนรู้จักกับบุญเปรมใช่ครับจากในได้แดงเนาะพอเรามีแพลนว่าจะทำเชือกป่านต่อตัวละครวินทีมมันเลยสำคัญกับเรามากอย่างที่เราบอกเรารอมา3 ปีเนาะเราก็แบบทุกๆวันของเราจะมีคำว่าวินทีมกับเชือกป่านอยู่ตลอดเลยใช่ผมจนแบบวันที่เราถ่ายอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันซักเซนแล้วในการที่แบบเราได้เริ่มถ่ายเชือกป่านที่จากที่เรารอมา3 ปีจนปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันสำคัญกับเรามากนะในพาร์ทของชีวิตเราเลยใช่ก็อย่างที่พี่บุญบอกคือตัวละครวินทีมเป็นตัวละครตัวแรกที่ทำให้เรามาอยู่ตรงนี้ได้แล้วมันเหมือนเป็นด่านให้เราแบบว่าพอเราได้มาเล่นเป็นตัวหลักแล้วเนี่ยเราจะทำให้มันแบบว่าดีหรือว่าสมบูรณ์ได้ไหมครับผมมันก็ถือว่าแบบจริงๆสำคัญแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้กลับมาเล่นด้วยเนาะใช่ครับจริงๆก็กดดันเนาะเพราะว่าเรื่องเชือกป่านเป็นเรื่องที่เราเป็นตัวละครหลักในการดำเนินเรื่องทุกอย่างมันต้องคือคนจะเห็นเราเยอะสุดง่ายๆแล้วคนจะเห็นการกระทำของตัวละครคือง่ายๆคือถ้าสมมติคนดูที่จับผิดจะจับผิดได้ง่ายมากที่สุดพอเราแบบว่าเป็นคนดำเนินเรื่องอย่างนี้เราก็ต้องทำทุกอย่างให้มันแบบว่าดีที่สุดครับผมก็กดดันใช่เรื่องของความคอนติเนียด้วยกว่าอย่างบางวันที่เคยบอกไปว่าเราถ่าย EP 1พร้อมกับ EP 12ซึ่งเป็น EP จบอย่างเงี้ยมันต้องคงความคอนติเนียเช่นแบบตอนแรกเราไม่ได้ทำแบบนี้กับเขาแต่พอใน EP 12ที่เราถ่ายในวันเดียวกันเราต้องแบบเพิ่มความสัมพันธ์ที่มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความคอนติเนียมันเลยแบบน่าจะทำให้ยากด้วยตรงนี้ยากมากใช่ครับจริงก็จำได้นะคือมันเพิ่งผ่านไปไม่นานประมาณ10 กว่าวันเดือนแล้วไม่ถึงเหรอ10 กว่าวันฮะมันเกือบ20 วันใช่จริงวันที่ไปถ่ายคิวสุดท้ายความรู้สึกผมนะมันจริงๆมันก็มีความดีใจแบบดีใจแบบว่าเฮ้ยมันถึงเวลามันถึงแบบคิวสุดท้ายทีเพราะว่าตอนที่ไปถ่ายช่วงคิวแรกๆผมจำได้เลยโอ้โหกว่าจะผ่านไปแต่ละคิวได้นานมากแล้วอยู่ๆปุ๊บมาถึงคิวสุดท้ายมันมีทั้งความดีใจแล้วก็ความแบบวงเพราะว่ามันเป็นคิวสุดท้ายด้วยเราจะไม่ได้มีโอกาสมาเจอคนในกองเจอตัวละครทีมอีกใช่ครับมันก็วงผมว่าเหมือนกันครับผมก็ตอนปิดกล้องรู้สึกวงเหมือนกันคือดีใจแหละที่แบบเราไม่ต้องถ่ายแล้วมันหายเหนื่อยแล้วจากที่แบบถ่ายติดกันมาตลอดเอาจริงเชือกป่านเราใช้เวลาการถ่ายแค่ประมาณ2 เดือน3 เดือนอะถ้าถ่ายจริงๆนะ3 เดือนใช่ถ้านับวันถ่ายจริงๆประมาณ21 วันเพราะมันประมาณ21-22 คิวได้ใช่ครับผมก็คือเอาง่ายมันใช้เวลาเร็วมากใช่ก็วงแต่ก็ดีใจนั่นแหละฮะ
ที่จริงเราก็ก็ดูหมดแทบจะทุกคอมเมนต์แหละคือเราไม่ได้ดูแค่คำชมเราดูแค่คำติด้วยคือถ้าติเพื่อก่ออะไรเงี้ยเราจะเก็บมาเรียนรู้มาแบบพัฒนาให้มันดีขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็อ่านทุกอันแต่ไม่มีอันไหนที่แบบว่าจดจำได้แบบว่าอันไหนที่แบบว่าส่วนใหญ่ก็เป็นในแนวทางเดียวกันครับผมใช่ก็ดีฮะได้อ่านแบบว่าฟีดแบ็กจากแฟนๆว่าเขารู้สึกยังไงบ้างกับผลงานที่เราทำออกไปเนาะ ใช่ครับผม ไม่เคย ตอนนั้นไม่รู้ ไม่รู้ว่าวินทีมมีเป็นเรื่องแยกนิยายแยกด้วยซ้ำเพราะตอนนั้น ไม่รู้ พี่แกบอกว่าพี่แกเขียนได้แค่ครึ่งเรื่องเองมั้งของเชือกป่านประมาณ6 ตอน แต่ว่าตอนนั้นผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีซีรีส์เชือกป่านไม่ใช่มีนิยายเชือกป่านใช่ตอนนั้นไม่รู้มารู้ทีหลังอีกทีว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวละครวินทีเนี่ยเขามีเรื่องราวสตอรี่ของเขาแยกนะอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่รู้แล้วหลังจากนั้นก็รู้ว่าจะทำซีรีส์อีกโอ้จำได้ว่าพี่นิวประกาศจะทำซีรีส์เชือกป่านตอนปิดของได้แดงเลยมั้งตอนได้แดงออน EP น่าจะเกือบ EP สุดท้ายก็ประกาศทำเชือกป่านต่อเลยใช่ครับผมเหมือนวินกับทีมนะฮะหมายถึงว่าความสัมพันธ์ของบุญเปรมเหมือนกับวินทีกับวินของทีมบ้างไหมของบุญน่าจะเป็นเรื่องการซัพพอร์ตกันนี่แหละครับผมมีอะไรก็ช่วยเขามีอะไรก็แบบปรึกษากันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่มีอะไรแบบไม่สบายใจก็คุยกันตลอดผมว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้นะเรื่องซัพพอร์ตกันใช่ครับของบุญน่าจะเป็นซีนที่ถ่ายที่แพรการเป็นซีนที่จำได้ว่าถ้าพูดไปมันจะสปอยไหมเป็นซีนที่แพรการแล้วกันมันก็มันเป็นซีนมันเป็นซีนสำคัญที่แบบบอกไปแล้วกันดราม่าอะไรอย่างงี้ใช่บอกได้หรือมั้งได้ซีนสำคัญคือซีนนั้นใช้เวลาในการถ่ายแบบเทคเดียวประมาณ20-30 นาทีเกือบครึ่งชั่วโมงก็คือตากล้องคือมือสั่นหมดแล้วแบบไมค์บูมคือมือสั่นคือต้องบอกว่าไดอะล็อกมันยาวมากแล้วแบบอารมณ์มันต้องต่อเนื่องตลอดเวลาใช่ซึ่งซีนนั้นคือเล่นยากแต่รู้สึกว่ามันท้าทายกับเราดีครับผมเอาเป็นซีนว่ายน้ำแล้วกันเพราะว่าจำได้ว่าตอนถ่ายก็คือขาเหมือนแบบว่าขาตายไปแล้วแรงเราไม่ไหวเหมือนกับว่าเราออกกำลังกายไม่ถึงฮะแรงในการว่ายน้ำไม่ถึงมันจะมีคิวนึงที่ไปถ่ายเกี่ยวกับว่ายน้ำนี่แหละรู้สึกว่าจะน็อกเลยจะวูบเลยเพราะมันเหนื่อยมากน่าจะเป็นความแบบความเขาเรียกว่าอะไรคือเขาจะทำเขาเรียกว่าอะไรเขาจะเป็นคนที่เงียบๆนะแต่พอเวลาแบบเขาจะชอบสนใจอะไรแบบเหมือนสังเกตคนรอบตัวนั่นแหละว่าเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะไม่ค่อยพูดมาเขาจะแสดงแบบเป็นด้วยการท่าทางมากกว่ามาตบไหล่เป็นไงไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นอย่างนี้มากกว่าจะไม่ค่อยพูดอะไรตรงๆเท่าไหร่แบบหมายถึงยังไงไม่ได้แสดงออกแบบต้องพูดว่ารักนะเว้ยแบบเป็นห่วงนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบแค่แบบมาตบไหล่เป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับของพี่บุญผมว่าน่าจะเป็นเรื่องแบบถ้าพูดถึงพี่บุญจะนึกถึงความสนุกสนานความเอนจอยความแบบว่าเฮฮาปาร์ตี้กันนะเหมือนแบบว่ามีพลังงานบวกมาให้เราได้เสมอเวลาที่คือว่าเราไปทำงานแล้วแบบว่าวันนี้เรารู้สึกไม่ค่อยดีเลยเหมือนพี่บุญเขาเป็นตัวจูนenergy หรือว่าพลังงานบางอย่างคนในภาพรวมนะอย่างเรามาเรารู้สึกว่าโอเคพอได้ยินน้ำเสียงในการพูดเขาแบบว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าโอเคตรงนี้มันดูบรรยากาศมันดูสนุกบรรยากาศมันดูแบบว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ของเราได้อะไรเงี้ยมันก็รู้สึกสบายใจเป็นทีมนั่นแหละครับผมน่ารักดีใช่แบบมีอะไรก็พูดออกมาคือส่วนตัวเขาจะเป็นคนชอบเก็บเมื่อก่อนเก็บกว่านี้แต่ตอนนี้เริ่มพูดมาเยอะละใช่ผมเริ่มระบายบ้างให้ฟังบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ผมละครทีมalert น่ารักใสชอบกินไงใช่ของพี่บุญผมอยากให้พี่บุญเล่นเป็นฟิลแวมไพร์มีแม่แบบว่าดาร์กไปเลยชอบหายตัวได้อะไรได้แต่ว่าไม่เอาแบบชุดแวมไพร์ที่เป็นแวมไพร์นะไม่แต่งตัวปกติแต่งตัวปกติเชิ้ตดำอย่างเงี้ยไม่เอาคอแดงมาไม่จะมาคอปกแบบใส่เป็นแดคูล่าก็ไม่ไหวเด้ออยากได้แบบว่าแบบนั้นคงแบบว่าเท่นะเพราะพี่แกชอบด้วยเกี่ยวกับแวมไพร์ไม่เดี๋ยวเปมก็ต้องเล่นด้วยไงฮะนี่ว่าล้มเลิกไปนะเนี่ยเดี๋ยวมันเปิดโปรเจกต์เมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นแหละมันทำไมมาโปรเจกต์ตอนนี้มันเยอะจังมันปุบปับไปหมดแหละอยากจะทำก็ทำมาอันไหนจะมาหายไปครับผมครับจริงๆจะพูดว่าเข้าวงการจริงๆมันก็ไม่ได้หรอกเอาจริงถ้านับก้าวจริงๆที่แบบเริ่มมีชื่อเสียงคือจากได้แดงก็คือนับก้าวพร้อมกันแต่ที่บอกว่าอยู่มานานจริงคือตอนนั้นสมัยเราเป็นเอ็กซ์ต้าเป็นแบบ
ไม่ได้มีบทพูดอะไรไปแค่เดินผ่านฉากอะไรเงี้ยอันนั้นคือระยะเวลาที่เราก่อนที่จะมาเป็นตัวหลักจริงๆอะไรเงี้ยใช่เราก็เอาจริงเราไม่ได้มีอะไรแนะนำเขาหรอกเพราะเรารู้สึกว่าเราก็เริ่มเรียนรู้พร้อมเขาเนี่ยแหละในหลายๆอย่างจริงๆก็ผมว่าเป็นเรื่องของการทำงานของเคมีในการทำงานมากกว่าอย่างผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติเราทำงานตรงนี้อย่างผมกับพี่หมุนทำงานด้วยกันทุกวันถ้าสมมติเป็นคนอื่นที่การคุยการเข้าหากันมันเข้ากันยากหรือว่ามันจะเป็นปัญหาแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมโชคดีแบบว่าได้พี่หมุนมาเราคุยกันเข้าใจง่ายแล้วก็เคารพ respect กันทั้งคู่ผมรู้สึกว่าตรงนี้แหละเป็นอะไรที่แบบว่าผมโชคดีที่ได้ทำงานกับพี่บุญเหมือนกันเรารู้สึกดีที่แบบคือตอนแรกๆเราก็รู้สึกคิดผิดไปว่าที่ได้คู่เขาคือตอนแรกๆต้องบอกก่อนนิสัยเขาไม่ใช่อย่างนี้แรกๆคือเขาจะเป็นคนไม่ค่อยพูดใช่ครับผมแต่พอหลังๆเหมือนเริ่มเรียนรู้อะไรมากขึ้นพอได้อยู่กับเราเขาเริ่มระบายเริ่มพูดอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นมาเลยแบบเรารู้สึกก็ดีใจที่ได้คู่กับเขาได้แบบเล่นกับเขาเพราะแบบเราซัพพอร์ตกันไปเรื่อยๆมีอะไรก็ซัพพอร์ตกันเริ่มคุยกันแบบอันนี้เป็นไงบ้างจะเอายังไงดีในการก่อนแบบเช่นแบบก่อนถ่ายพวกซีนอะไรอย่างเงี้ยเราจะคุยกันแล้วอย่างนี้เป็นไงบ้างอะไรอย่างงี้แบบมากน้อยได้แค่ไหนเราจะคุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนการทำงานทุกวันนี้มันแบบว่าคือมองตาก็รู้ว่าแบบว่าที่จะก่อนที่แบบบางทีเราไม่ต้องพูดกันในซ้ำนะแบบว่าคือมันเหมือนกันรู้กันอยู่แล้วสมมติว่าตรงนี้พี่บุญพูดก่อนหรือว่าตรงนี้ใจจะอะไรอย่างเงี้ยมันทุกอย่างมันแบบว่ามันเป็นเซนส์ไปแล้วอะใช่มันแบบไม่ต้องทำงานกันไม่ต้องตึงกันแบบไปถึงแบบคือเราเคยเจอแบบไปถึงตึงกันแบบนั่งแยกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทำงานอย่างนั้นมันจะไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยเป็นสล็อตได้ไหมครับมีนะได้คือเหมือนสล็อตคือเขาจะแบบทำอะไรเชื่องช้าแบบขี้เกียจพูดอะถ้าอยู่แต่ห้องก็คือตื่นมาเล่นกับแมวกินข้าวเสร็จไปนั่งอยู่หน้าคอมไม่ก็ดูทีวีตกเย็นมาเล่นเกมกินข้าวเสร็จนอนมันชีวิตประจำวันแบบอยู่แค่นั้นนะตื่นมาลงจากต้นไม้ขับถ่ายขึ้นไปกินต่อโอเคของพี่หมุนอ่ะผมว่าเป็นหมาก็ดีเพราะว่าพี่หมุนมีความ energy สูงแล้วแบบว่าสมมติว่าเราเจอน้องหมาที่แบบว่าน่ารักแล้วก็เรารู้สึกว่าอยู่กับน้องแล้วมี energy อะว่าน้องเขาแบบอะไรอย่างเงี้ยผมว่าพี่บุญก็เหมาะนะครับว่าอยู่ได้แล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คาดหวังว่าจะให้เชือกป่านมีกระแสแล้วเป็นตอนนี้คาดหวังแล้วคาดหวังก็ให้คาดหวังเริ่มคาดหวังแล้วผ่านมา6 EP ให้คาดหวังเลยเถอะก็แบบอยากให้แบบหลายๆคนได้ดูเนาะอยากให้มีคนรู้จักเรามากขึ้นรู้จักตัวละครในเรื่องเชือกป่านมากขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ครับผมก็แล้วก็ปีหน้าคาดอยากทำอะไรอยากไปเดินป่าเขาฮะใช่เมื่อไหร่จะได้เดินแต่รู้ไหมอะไรวันนี้ในการที่เราถ่ายใช่ไหมเราเป็นตีรถบ้านมันยังไงเนี่ยที่ขนาดเป็นรถบ้านแล้วเนี่ยไม่แต่ดิวกับเขาไว้แล้วนะถ้ามีตังค์เมื่อไหร่หารครึ่งแม่ซื้อรถบ้านเวลาไปทำงานใช่น่าจะสบายของผมก็เอาจริงถ้าพูดถึงเรื่องเชือกป่านก็ไม่อยากใช้คำว่าคาดหวังขนาดนั้นแต่เราก็อยากมันก็คือคาดหวังนั่นแหละแต่ว่าเราก็อยากให้มันแบบว่าออกมาแล้วคนดูรู้จักมันมากมีคนรู้จักเยอะขึ้นมีคนเห็นดูแล้วรู้สึกชอบเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนสิ่งที่อยากทำในปีหน้าผมว่าเอาจริงตอนนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าผมอยากทำอะไรเพราะมันเป็นช่วงที่ผมต้องมารีเซ็ตตัวเองช่วงนี้เป็นว่าเหมือนให้กลับมาอยู่กับตัวเองว่าสิ่งที่เราอยากทำในอนาคตมันคืออะไรเพราะว่าที่ผ่านมาไม่มีเวลาที่เราได้นั่งกับตัวเองคุยกับตัวเองเลยว่าเราจะทำอะไรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ谢谢大家